สวัสดีครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับจากการที่เราได้เฝ้าติดตามตั้งแต่เมื่อวานนะครับพายุ Depression ในทะเลจีนใต้ตลอดมาในช่วงบ่ายเมื่อวานนะครับจนกระทั่งเมื่อคืนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะครับพายุ Depression ลูกนี้ได้เคลื่อนตัวขึ้นไปทางบริเวณเกาะไหหนานหรือที่คนไทยเรารู้จักคือเกาะไหหลำนะครับแล้วก็ได้พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อนชื่อว่ามุนครับมุนนี้จะแปลว่าเดือนมิถุนายนซึ่งประเทศไมโครนีเซียเขาจะเป็นคนตั้งชื่อให้นะครับแล้วก็คาดว่าพายุนี้นั้นน่ะยังคงเป็นพายุโซนร้อนอยู่แล้วก็มีทิศทางแนวโน้มการเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปทางบริเวณทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามนะครับซึ่งเราreference ไว้ก็คือที่ฮานอยเมื่อเช้านี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่เราตรวจสอบล่าสุดนั้นมันจะอยู่ห่างจากฮานอยประมาณ320 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็มีทิศทางการเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าพายุนี้จะไม่ได้มีทิศทางในการเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยก็ตามแต่ว่าผลกระทบของมันนั้นได้ส่งผลกระทบเข้ามายังบริเวณประเทศไทยนั้นค่อนข้างมากนะครับโดยเคลื่อนตัวเข้ามาในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะขอภาพที่เป็นดาวเทียมนิดนึงขอดาวเทียมนะจากนั้นเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวเข้ามาจากภาพดาวเทียมที่เราเห็นนี้มันจะเป็นลักษณะของการเข้ามาคลุมของตัวพายุนะครับซึ่งจะเห็นค่อนข้างเยอะหรือเราอาจจะมองดูในกรณีที่เป็นนะฮะภาพที่เป็นขอดูภาพที่เป็นฝนก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นภาพดาวเทียมถ้าเรามองเห็นนี่คือตัวลักษณะของผลกระทบที่เกิดจากพายุนะครับจริงๆแล้วที่เรามองเห็นเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์กลางมันนะครับศูนย์กลางมันเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้เจ้ามุนตัวนี้ศูนย์กลางจะอยู่บริเวณนี้นะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของขอบเขตของมันหรือว่าเราเรียกว่าสไปรัลของมันจะเข้ามามีผลกระทบต่อประเทศไทยค่อนข้างมากในกรณีอย่างนี้เนี่ยสีแดงๆเนี่ยมันจะเป็นจุดที่จะมีความเป็นไปได้ที่จะมีฝนตกหนักมากเข้ามานะครับแต่ถ้าเราดูจากตรงนี้นี่จะเห็นได้ชัดเจนมากๆมันคลุมเข้ามาจนกระทั่งถึงภาคเหนือนี่ก็เกือบจะทั้งหมดนะครับภาคกลางนี้ก็คลุมเข้ามาถึงทางตะวันตกประเทศทางด้านกรุงเทพมหานครรวมทั้งบริเวณทางภาคใต้ตอนกลางด้วยแล้วก็แนวโน้มนะฮะแนวโน้มจะขยับเข้ามาเรื่อยๆในวันนี้ซึ่งวันนี้วันที่3 กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันที่พีคสุดก็คือจะมีฝนมากสุดนะครับการครอบคลุมพื้นที่จะมากที่สุดนะฮะแล้วต่อจากนั้นในวันที่4วันพรุ่งนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆก็จะเริ่มทรงตัวแล้วก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปนะฮะในต่างประเทศก็ให้เช็คอากาศนิดนึงมาดูจุดที่เราจะต้องเฝ้าระวังสังเกตมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้นะครับคือจุดที่มีความเป็นไปได้ที่จะมีฝนตกหนักมากนั่นก็คือถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านบึงกาฬไล่เรื่อยลงมาถึงนครพนมมุกดาหารกลุ่มนี้นะฮะถึงกระทั่งถึงตอนกลางเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดในลักษณะแบบนี้นะครับคือมีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็จุดอื่นๆที่เป็นบริเวณจุดสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีความเสี่ยงจากฝนตกหนักเราจะแบ่งเกณฑ์การฝนตกหนักไว้ที่ประมาณถ้าเกิน90มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยต่อวันนะฮะเราจะเรียกกันว่าฝนตกหนักมากซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีรายงานเข้ามาที่จังหวัดนครพนมมีฝนตกหนักมากประมาณ102มิลลิเมตรนะครับลักษณะของคลื่นลมที่จะเกิดขึ้นนะครับทางด้านฝั่งอันดามันนี่ก็ยังคงอันตรายอยู่เพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่ออกเรือจับปลาบ้างหรือว่าเรือท่องเที่ยวอยากจะให้งดนะครับอย่าออกไปเลยช่วงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับถ้าเป็นทางฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยนะครับแล้วก็ฝั่งที่จะอยู่ใกล้ภาคตะวันออกเนี่ยภาคตะวันออกจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตรายมากกว่าบริเวณนี้ใกล้ชายฝั่งถึงแม้ว่าจะใกล้ชายฝั่งก็ตามแต่เนื่องจากว่ามีพายุอยู่มันจะทำให้คลื่นแรงขึ้นมาได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ2 เมตรนะมาดูลักษณะของกลุ่มฝนที่เราพูดถึงเมื่อครู่นี้นะครับ
จากเรดาร์ที่สกลนครจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่าดูลักษณะของกลุ่มเรดาร์เข้ามานะครับที่สกลนครนี้อันนี้ที่กลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่เรามองเห็นสีเขียวเนี่ยคือฝนนะฮะคือตัวเม็ดน้ำนะครับไม่ได้เป็นเมฆนะฮะต่างจากที่เราดูจากภาพจากดาวเทียมเมื่อครู่นี้เราจะเห็นว่าขาวๆแดงๆอะไรต่างๆนั้นอันนั้นคือเป็นการมองจากอวกาศลงมาจะเห็นเป็นกลุ่มเมฆแต่นี่คือเป็นลักษณะของคลื่นที่สะท้อนเอาเม็ดน้ำกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวเม็ดน้ำนั่นน่ะก็คือฝนที่ตกอยู่โดยขณะนี้เนี่ยสีเขียวนี่คือเป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยที่ปกคลุมอยู่ตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬลงมานะครับหนองคายอุดรธานีไล่เรื่อยเรียงลงมาจนกระทั่งถึงอำนาจเจริญนะครับเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็เรายังสามารถที่จะมองไปยังประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวแล้วก็เวียดนามด้วยว่าเขาได้รับอิทธิพลมากน้อยขนาดไหนซึ่งจากการมองไปนั้นก็เห็นว่ามันมีกลุ่มสีเหลืองๆและก็สีแดงตรงกลางนี้อยู่กลุ่มนี้ก็คือฝนตกปานกลางและก็มีฝนตกหนักนะครับเราอาจจะจินตนาการมองไม่ออกว่าฝนอ่อนฝนปานกลางฝนหนักเนี่ยมันเป็นยังไงนะพี่น้องประชาชนให้ดูว่าฝนอ่อนเนี่ยผมให้เปรียบเทียบเป็นลักษณะของเอาที่ปั่นน้ำฝนรถยนต์เบอร์หนึ่งนะง่ายสุดนะสีเหลืองเนี่ยต้องใช้ที่ปั่นน้ำฝนเบอร์สองนะครับแต่ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยทุนจะต้องเปิดเบอร์สามนะแต่ถ้ามันแรงกว่านี้ขึ้นเป็นสีชมพูแนะนำให้จอดรถนะขับไม่ได้มันแรงมากนะครับในลักษณะอย่างนี้เนี่ยลักษณะของกลุ่มฝนก็ได้ปกคลุมมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างมากแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยับเข้ามาในตอนกลางของประเทศมากขึ้นเรื่อยๆในคืนนี้นะครับถ้าเรามาดูที่จังหวัดขอนแก่นจะเห็นว่าลักษณะการกระจายตัวของฝนหรือว่าการกระจายตัวเนี่ยการเคลื่อนตัวเห็นไหมครับมันเป็นฝนที่ในลักษณะฤดูฝนปกติเนี่ยมันจะมาจากตะวันตกเฉียงใต้ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะมาจากแถวราชบุรีเข้ามานะฮะแต่กลุ่มฝนนี้จะสังเกตเห็นไหมฮะมันจะเคลื่อนจากเหนือลงใต้ซึ่งจะผิดจากลักษณะปกติอันนี้คือเป็นอิทธิพลของพายุโซนร้อนมุนตัวนี้นะครับแล้วก็ฝนในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดตลอดนะครับมันจะไม่ตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันยกเว้นบริเวณที่เข้าใกล้ศูนย์กลางของมันจริงๆครับมาดูกรุงเทพมหานครนิดนึงนะขอดูลักษณะของกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครก็จะเป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยอิทธิพลส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะผลกระทบมาจากพายุโซนร้อนมุนตัวนี้ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครเองเนี่ยมันยังมีปัจจัยแวดล้อมอื่นเข้ามาประกอบด้วยอย่างเช่นพวกที่เป็นลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็ยังคงพัดอยู่นะครับหรือว่าลมทางตะวันตกเข้ามานี่จะเห็นเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวแปรหลายๆตัวแปรในกรุงเทพมหานครจะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถึงขณะปัจจุบันนี้เรายังคุยกันอยู่นี้ก็ข้างนอกก็ยังมีฝนโปรยๆตกมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของฝนตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับจะไม่มีลักษณะการก่อตัวของเมฆทางตั้งขึ้นมาแล้วตกอย่างหนักหรือรุนแรงขึ้นมานะครับอันนี้จะแตกต่างกันนะ